วัสดีค่ะวันนี้มาเดินตลาดปากน้ำกันนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไงไปกันเลยค่ะมาข้างในก็โอ้มะนาวเยอะมากค่ะระวังคนนะกล้วยหวีใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปชมพวกอาหารทะเลกันดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะปลาตัวใหญ่มากค่ะไม้ตั้งเราแดดเดียวจ้าปลาสลิดตัวอย่างใหญ่ค่ะปลาเยอะมากค่ะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโลละ50 บาทนะคะตัวใหญ่มากอันนี้ใช่ปลาดุกยักษ์ปะปลากระพงกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะหมึกเยอะมากค่ะเดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะโอ้หมึกน่ากินมากค่ะหมึกปูค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะมะนาวเยอะมากค่ะกุ้งตัวใหญ่มากนะคะมะนาวเยอะมากเลยค่ะเหมาะกับไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดลูกละ1 บาทเองนะคะ
เยอะมากค่ะ ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาแวะนะคะ ตลาดปากน้ำอาหารทะเลเยอะมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ หนวดยักษ์ แม่บ้านก็พาชมเพลินแล้ว ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาซื้อแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พาเดินเที่ยวตลาดปากน้ำขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ